เราก็มาต่อกันนะครับก็เนื่องจากว่าเครื่องนี้นะเราเห็นไฟรีโมทนะครับนั่นหมายความว่าชุดไฟพวกนี้เราไม่ต้องเช็คนะครับแต่เดี๋ยวเรามาไล่สเต็ปการทำงานนะครับว่าเขามีสเต็ปการทำงานยังไงนะครับเริ่มเลยนะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเสียบไฟบ้านเข้ามาผ่านฟิลผ่านชุดไลน์ฟิลเตอร์เห็นไหมสเต็ปนี้สำคัญนะครับท่องไว้เลยเสียบไฟเข้ามาผ่านฟิลผ่านชุดไลน์ฟิลเตอร์บิดเดลเลติฟายเรียงกระแสเก็บไว้ที่ตัวเก็บบรรจุตัวนี้ไม่มี PFC นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าทีวี LED เนี่ยนะครับเขาจะกินกระแสไฟฟ้าน้อยนะครับtotalทั้งหมดเนี่ยประมาณไม่เกิน70วัตต์เท่านั้นนะครับถ้าเป็น LED ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก50วัตต์นะครับไม่เกิน50วัตต์ถึงเราจะเห็นจอใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้กินไฟเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับทีวี LED ทุกรุ่นนะครับ LED นะกินไฟน้อยนะครับกินไฟน้อยนะครับภาวะสแตนด์บายน้อยประจุเข้ามานะครับไฟ320นะครับเมื่อบิดเล็กดีไฟมาได้320โวลต์เข้าเก็บประจุไว้สแตนด์บายรอที่หม้อแปลงนะครับแต่ยังไม่ทำงานยังไม่ครบวงจรจะยังไม่เกิดการเหนี่ยวนำมันก็จะไหลผ่านเหมือนสายไฟเส้นเดียวมาสแตนด์บายรออยู่ที่หน้ามอสเฟตนะครับเครื่องนี้นะครับรู้สึกว่าจะยังไม่เคยเสียด้วยนะครับไม่เคยเสียเลยนะครับเพราะว่าซิลิโคนตรงนี้ยังไม่ถูกแกะนะตัวนี้ก็เป็นเบาะแสนะครับก็ถือว่าโชคดีของผมไปนะครับตัวนี้ไม่มีหม้อแปลงสแตนด์บายเขาจะมีหม้อแปลงตัวเดียวเลยเพราะฉะนั้นทันทีที่เสียบไฟเข้ามาเนี่ยเห็นไหมเราจะต้องพิจารณานะครับเราจะต้องพิจารณาว่าจำนวนหม้อแปลงในบอร์ดเนี่ยนะครับมีกี่หม้อแปลงนะครับบางบอร์ดอาจจะมี3หม้อแปลง4หม้อแปลงนะครับถ้าเป็นพวกทีวีพลาสมานะครับใช้วัตต์สูงนะครับประมาณ200วัตต์นะครับก็พวกจอใหญ่ๆนะ50นิ้วนะครับ200วัตต์นะครับอาจจะมีหม้อแปลงถึง3ตัวด้วยกันนะครับหม้อแปลงตัวหนึ่งอาจจะเป็นหม้อแปลง PFC นะครับหม้อแปลงตัวหนึ่งอาจจะเป็นหม้อแปลงสแตนด์บายนะครับอีกหม้อแปลงตัวหนึ่งจะเป็นหม้อแปลงไร้ชุดเมนแต่ตัวนี้มีหม้อแปลงตัวเดียวนะครับนั่นหมายความว่าเจ้าหม้อแปลงตัวนี้จะทำงานทันทีตอนที่เราเสียบไฟเข้ามาเนี่ยทำงานทันทีถ้าไฟมาครบไฟครบกราวทุกอย่างไม่ช็อตไม่ระเบิดไม่ขาด IC drive เนี่ยซึ่งอยู่ใต้แผงเมนบอร์ดตัวนี้จะสั่งให้มอสเฟตตัวนี้กระตุกหม้อแปลงตุ๊ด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 กระตุกหม้อแปลงตัวนี้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดลงกราวผ่านอาร์เซนเห็นไหมตามสูตรเลยนะการจัดวงจรพวกนี้จะเหมือนกันแทบทุกรุ่นเลยนะครับให้เราเข้าใจคอนเซปต์นะครับเราจะไล่สเต็ปได้ออปโต้2ตัวนี้ก็น่าจะเป็นพวกออปโต้เกี่ยวกับทำการโปรแกรมแรงดันฝั่งนี้หม้อแปลงพวกนี้นะครับจะเกิดขึ้นมาจากหลายบริษัทนะครับบางทีเขาจะมีการโคดมานะครับเป็นเขาเรียกว่าโคดตลาดนะครับไม่ใช่เป็นโคดที่ user สามารถ define ได้เองแต่นะครับเราสามารถที่จะสั่งให้แรงดันตัวนี้ออกได้ตามที่ต้องการก็ผ่านชุดป้อนกลับนะครับเขาเรียกว่าการโปรแกรมแรงดันนะครับเขาจะไปดึงขาฟีดแบ็กของ IC นะครับการดึงขาฟีดแบ็กจะมี2แบบดึงออกนะครับกับเติมเข้าก็ขึ้นอยู่กับ op amp op amp จะเปรียบเทียบฝั่งลบหรือฝั่งบวกนะครับสามารถสั่งได้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข IC นะครับให้เข้าใจจุดนี้ให้แปลผันด้วยไม่ได้หมายความว่าคลิปที่ผมลงไปเนี่ยจะหมายถึงว่ามันคือคำตอบของโลกนี้ไม่ใช่มันยังมีวิธีการดึงฟีดแบ็กมากมายในสากลโลก IC ที่ดึงฟีดแบ็กผ่านการดึงไฟออกก็มีนะครับ IC ที่ดึงฟีดแบ็กผ่านการเติมไฟเข้าไปเติมไฟเข้าขา IC ก็มีเหมือนกันก็จะเป็นพวกมีนะครับเดี๋ยวทยอยลงคลิปให้ก็จะได้เก็บความรู้กันนะครับพวกนี้ก็น่าจะเป็นพวกออปโต้นะครับโปรแกรมแรงดันตรงนี้นะครับให้ออก13โวลต์เป๊ะๆเขาต้องการแรงดัน13โวลต์สังเกตว่ามีไดโอดอยู่ด้วยกัน4ตัวนะครับไดโอด2ตัวนี้คือชุดเดียวกันนะครับเขาขนานกันนะแต่ไดโอด2ตัวนี้นะครับคือคนละชุดเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีไดโอดถึง3ชุด1 2 3เขามีไว้ทำอะไรนะครับเขามีไว้ทำอะไรนะครับจุดตรงนี้แหละสำคัญการจัดองค์ประกอบใน LED ที่อยู่ในแผงพวกนี้เขาเรียกว่า LED มันจะมีหลอด LED ที่วางรวมกัน1 2 3 4เนี่ยเรียงกัน3-4แถวนะครับนับดูน่าจะได้ประมาณ10กว่าเม็ดนะครับแต่ละเม็ดเนี่ยแรงดันตกค่อมจะอยู่ประมาณ10กว่าโวลต์นะครับเมื่ออนุกรมกันนะครับจะต้องใช้แรงดันพังทลายเนี่ย100กว่าโวลต์แน่นอนมันจะต้องมีภาคบูสต์ PFC นะครับเราก็จะเห็นมันจะมี
L มีไดโอดมี C ถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วอ๋อนี่เลยเป็นวงจรบูสต์แน่เลยนะครับไม่ใช่นะครับการขับภาค LED เนี่ยจะต้องใช้แรงดันสูงมันมีอยู่ด้วยกันหลายแบบบางตัวอาจจะเอาแรงดัน13โวลต์ไปบูสต์เป็น PFC ขึ้นเป็นแรงดัน120นะครับเขาต้องการแค่แรงดันครับเขาไม่ได้ต้องการกระแสเพราะว่า LED กินกระแสต่ำไงแรงดันตรงนี้จะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะครับแต่แรงดันฝั่งนี้อันตรายนะหมายถึงฝั่งไฟบ้านเนี่ยตรงนี้อันตรายภาค PFC บางทีวีนะครับถ้าเป็น LED เนี่ยเขาจะนำไฟที่ออกจากหม้อแปลงเนี่ยไฟสแตนด์บาย13โวลต์เนี่ยไปบูสต์ขึ้นเป็น120แบบนั้นทำได้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ตัวนี้แตกต่างออกไปนะครับตัวนี้จะเป็นหม้อแปลงไฟแบกนั่นแหละแต่ว่าในหม้อแปลงไฟแบกตัวนี้เขาจะบั๊กไฟจาก320เนี่ยเป็นไฟ125เลยคนหนึ่งอีกคนหนึ่งจะออก13โวลต์อีกคนหนึ่งจะออก125โวลต์มาเก็บประจุไว้ที่ตัวนี้เห็นไหมตัวนี้จะเป็นการบูสต์โดยใช้หม้อแปลงเลยเสร็จสับเสร็จปั๊บมันจะวิ่งเข้า LED เลยวิ่งเข้าทะลุสาย LED ไปปั๊บนะครับไปจบกระบวนการตรงไหนไม่รู้แหละสุดท้ายมันจะมีอยู่สายหนึ่งนะที่ลงมาผ่านวงจรนี้เพราะฉะนั้นวงจรนี้จะไม่ใช่วงจรบูสต์แล้วนะครับเห็นไหมวงจรนี้เราเรียกว่าวงจร step down หรือ buck converter หรือเป็นวงจรที่ไดร์ LED ให้ครบกราวมี L มีไดโอดมี C โอ้โหเห็นอย่างแบบนี้แล้วไล่แบบวงจรบูสต์ไล่แบบผิดเลยนะครับตัวนี้จะเป็นวงจร step down หรือวงจร buck นะครับวงจร buck converter หรือพูดง่ายๆคือวงจรสวิตช์ที่ทำให้ไฟครบกราวแค่นั้นเองนะครับก็ทำให้ไฟ LED ไหลครบกราวนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเพราะฉะนั้นในสเต็ปนี้ที่เราจะวัดเนี่ยนะครับจุด CPU เนี่ยเขาทำงานจนถึงขั้นที่เขาประมวลผลรีโมทได้แล้วไม่ต้องไปวัดเลยไม่ต้องยุ่งแต่ถ้าเป็นเครื่องเราเองหรือเครื่องลูกค้าที่เราอยากจะวัดศึกษาก็วัดเก็บได้แต่ในคลิปผมจะไม่วัดนะเพราะว่าเดี๋ยวมันมีมาให้วัดอีกเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันมีมาให้วัดอีกเรื่อยเดี๋ยวได้เจอกันนะครับถ้าอาการเสียแบบนี้เดี๋ยวได้เจอกันแต่วันนี้เดี๋ยวมาอันนี้ก่อนนะครับอาการจอไม่สว่างเนี่ยจะเกี่ยวกับไฟเลี้ยงจอโดยตรงไฟเลี้ยงจอเนี่ยมันจะมีไฟ125โวลต์เนี่ยมันจะต้องออกนะเราวัดหลังไดโอดตัวเนี้ยจะต้องออก125โวลต์ถ้าเห็น125โวลต์แล้วยังไงต่อมันก็จะวิ่งไปสาย LED วิ่งไปขั้ว LED ที่เลี้ยงภาพในนี้นะครับที่ต่ออนุกรมกันวนเวียนแบบนี้อยู่ในแผงจอภาพสุดท้ายมันก็จะวกเข้ามานะครับสายหนึ่งมันจะวกเข้ามานะครับมันจะวกเข้ามาที่เข้ามาที่อยู่แถวๆนี้นะครับจะอยู่แถว L ตัวนี้แหละ L ตัวนี้จะวิ่งเข้ามาที่ L ตัวนี้เลยตัวนี้มันก็จะเชื่อมกันนะครับเราก็วัดที่หลังไดโอดตัวนี้ได้เลยวัดที่หลังไดโอดเนี่ยถ้าเราเห็นไฟตรงนี้125โวลต์ถ้าเราเห็นไฟตรงนี้ประมาณสัก10โวลต์นะครับนั่นหมายความว่า LED ไม่ขาดแต่ถ้าไฟตัวนี้ออก125โวลต์ไม่เห็นไฟตรงนี้แสดงว่าหลอด LED ข้างในเนี่ยมีหลอดใดหลอดหนึ่งที่ขาดเลยไม่ได้ช็อตนะขาดเนี่ยหมายถึงว่าเหมือนเส้นทางถูกตัดปั๊บนะครับเพราะว่ามันเป็นวงจรอนุกรมวงจรอนุกรมเนี่ยนะครับข้อดีของมันอยู่อย่างหนึ่งคือในทุกอุปกรณ์ที่มันต่ออนุกรมกันเนี่ยมันจะได้รับกระแสที่เท่ากันนะครับเพราะว่ากระแสไหลในอัตราที่เท่ากันไงไหลไปลงกาวที่เท่ากันมันจะได้รับกระแสที่เท่ากันหลอดจะสว่างพร้อมกันหมดหลอดจะสว่างเท่ากันทุกหลอดแต่ข้อเสียของวงจรอนุกรมนะครับก็มีนะครับถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งระหว่างทางขาดปั๊บไฟจะไม่ครบวงจรนะครับนี่คือข้อเสียของวงจรอนุกรมนะครับไปเก็บให้ละเอียดเรื่องวงจรอนุกรมมันจะมีคลิปหนึ่งที่เป็น Sony Bravia นะครับคลิปนั้นแสดง LED ให้ดูด้วยนะไปเซิร์ชในช่องผมก็ได้นะครับ Sony เซิร์ชคำว่า Sony ขึ้นนะครับเซิร์ชคำว่าซ่อม Sony นะครับเดี๋ยวขึ้นมาก็ไปดูมันจะมีวงจรจำลอง LED อยู่นะครับคลิปนั้นความรู้เพียบเลยเราก็มาต่อกันนะ นับวันก็ยิ่งโปรดักชันยากขึ้นทุกวันนะครับ ขนาดงานมาก็จะสเกลใหญ่ขึ้นนะครับเวลาเราฉายภาพลงมาจากข้างบนใช่ไหมปกติผมฉายภาพมาจากข้างบนเนี่ยอย่างซ่อมอะแดปเตอร์หรือซ่อม power supply มันก็พอมองเห็นใช่ไหมแต่พอมาตัวซ่อมทีวีนะครับโอ้โหเนี่ยมัน32นิ้วนะครับบอร์ดประมวลผลอยู่ตรงนี้ power supply อยู่ตรงนี้นะครับสโคปอยู่อีกที่นึงนะครับแล้วก็โต๊ะขนาดเล็กนะครับโต๊ะทำงานขนาดเล็กแล้วเวลา
อยากจะใช้สโคปให้ดูจังๆนะครับมันก็ทำไม่ได้นะครับอาจจะต้องขยายตัวทำงานมากขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับก็เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวก็ขยับขยายกันออกไปนะครับก็ว่าเป็นเรื่องของอนาคตไปนะครับเดี๋ยวมาอธิบายก่อนนะครับ EP นี้ก็น่าจะเป็นหลอด LED ขาดนะครับหลอด LED เนี่ยขาดเนี่ยอยู่ด้านในเนี่ยนะครับมันจะต้องมีหลอดใดหลอดหนึ่งนี่แหละที่ขาดขาดแน่ๆเลยล่ะอย่างทำไมผมถึงรู้ว่ามันขาดนะก็แรงดันสุดท้ายมันไม่มีนะครับซัมซุงตัวเนี้ยนะครับซัมซุง32 นิ้วตัวเนี้ยทันทีที่เปิดเครื่องเข้ามาเนี่ยไฟ125 โวลต์มีทันทีนะได้จากหม้อแปลงสเต็ปดาวน์นะครับหรือจัดอยู่ในรูปแบบของหม้อแปลงไฮโวลต์นั่นแหละนะครับมันบัคไฟลงจาก320ลงเหลือ125 โวลต์นะครับพอ125 โวลต์เนี่ยนะครับก็จะมาทำการวิ่งเข้าหลอด LED ซึ่งอยู่ในจอภาพตัวนี้นะครับซึ่งอนุกรมกันนะครับปลายทางเนี่ยจะมีแรงดันขั้วบวกออกมานะครับถลนออกมาเนี่ยครับจะอยู่หน้า MOSFET ตัวนี้ MOSFET ตัวนี้จะเป็น N channel นะครับเป็น MOSFET ที่ทำหน้าที่ให้ไฟ LED นั่นแหละนะครับไหลไปลงกราวนะครับหรือถ้าใครจะเคยพูดกันนะครับที่อาจจะได้ยินจนติดปากนะครับเราเรียกว่าวงจร step down นะครับแต่ถ้าจะทำให้มันเข้าใจง่ายขึ้นไปอีกนะครับง่ายเลยนะครับก็คือทำให้ไฟไหลลงกราวครบกราวเป็นจังหวะนะครับเมื่อ LED นะครับกระแสไฟบวกวิ่งเข้า Anode คาโทดไปลงกราวจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ LED ก็สว่างถูกไหมตามที่เราเห็นหลายๆคลิปเลยของเราอะนะครับทั้ง LED segment อะไรการเขียนโปรแกรมหรือการทดสอบอะไรเนี่ยนะครับ MOSFET ตัวเนี้ยจะเป็นคน buck converter ลงกราวให้นะหรือทำให้มันไหลไปลงกราวซักนะครับ LED ก็จะสว่างเป็นจังหวะนะครับแรงดันสุดท้ายไม่มีนะครับเวลาที่เราจับด้วยมิเตอร์เนี่ยนะครับมันเป็นแรงดันลอยนะครับตอนที่เราเปิดไฟเข้ามาเนี่ยบางทีเราเห็นเป็นแรงดันลอยๆเลยพวกนั้นไม่ใช่แรงดันที่เป็นแรงดันจริงนะครับ LED ที่ขาดหรือช็อตเนี่ยนะครับแรงดันก็อาจจะผ่านได้บ้างนะครับแรงดันก็อาจจะผ่านได้บ้างมันถือว่าเป็นแรงดันลอยนะครับยังไม่ใช่แรงดันที่มีกระแสไฟฟ้ามันจึงไม่เกิดงานตรงนี้นะครับมันจะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นไปอีกนะครับถ้าเรารู้ว่า IC ตัวนี้เป็น IC Drive MOSFET ตัวนี้ถูกไหมครับ IC ตัวนี้เขาส่งสัญญาณการ Drive MOSFET ตัวนี้ออกมาไหมนะครับเขาจะได้เป็นจังหวะนะครับปิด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 นะครับปิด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 กี่เฮิร์ตนะกี่เฮิร์ตเดี๋ยวก็ว่ากันนะครับเดี๋ยวอธิบายเป็นตัวนี้ไฟสแตนด์บายนะครับ12 โวลต์มีทันทีที่เปิดเครื่องนะครับก็วาล์วไฟที่เป็น PNP transistor นะครับ PNP transistor กระแสต้องไหลลงกราวนี่แหละจังหวะนี้แหละเราเรียกว่า PS on เห็นไหม CPU จะต้องเป็นคนเข้ามาสั่งเห็นไหมครับเนี่ยมาจาก CPU นะ PS on PS on จะต้อง active high หรือ active low เข้ามาสั่งนะครับแต่ตรงนี้จะต้องเป็น active high เพราะว่าเป็น N channel ดึงไฟ PNP ตัวนี้ลงกราวนะครับเมื่อกระแสไฟขา B ของ PNP transistor ไหลลงกราวเกิดอะไรขึ้นกระแส E ไหลไป C นะครับ PNP transistor ทันทีที่ต่อไฟเข้ามากระแสขา B มีอัตโนมัติและมีทันทีมีไม่จำกัดท่องไว้เลยจำเอาไว้เลยนะ PNP transistor ทันทีที่ต่อไฟเข้ามากระแสขา B มีทันทีและมีไม่จำกัดพร้อมที่จะไหลลงกราวอยู่แล้วหรือไหลไปไหนก็ได้ไหลไปใช้ก็ได้ไหลไปไหนก็ได้ไหลไปเนี่ยกระแส E จะไหลไป C เลยกระแส E ไหลไป C ปั๊บเนี่ยเข้าไปเลี้ยง IC drive ที่ผมชี้ให้ดูนะครับตัวนั้นนะครับ IC drive ขา 2 เสร็จปั๊บนะครับตัวนี้จะทำงานไม่ได้เลยนะครับมันจะมีขาสตาร์ทอยู่นะครับขาสตาร์ทก็ได้ไฟ125 โวลต์ที่ได้จากหม้อแปลงถ้าหม้อแปลง125 โวลต์ทำงานได้เนี่ยนะครับกระแสไฟก็จะมาสตาร์ท IC ตัวนี้ในขณะเดียวกันนะครับกระแสไฟเนี่ยก็จะวิ่งเข้าไดโอดที่เป็นไดโอดเปล่งแสงในจอภาพนะครับจอภาพเนี่ยนะครับมีกี่ตัวไม่รู้ละมาอนุกรมกันนะครับแรงดันจะต้องพังทลายทุกตัวมาได้แรงดันสุดท้ายเนี่ยจะต้องมีแรงดันสุดท้ายมาปั๊บเนี่ยผ่าน L นะครับเตรียมตัวจะลงกราวแล้วแต่ลงกราวไม่ได้นะครับตัวนี้จะเป็นคนทำให้ลงกราวได้เป็นจังหวะตามที่ CPU เข้ามาสั่งนะครับหรือ CPU จะทำหน้าที่เป็นแค่สั่งเปิดอย่างเดียวนะครับเนี่ย CPU ทำหน้าที่สั่งเปิดอย่างเดียวพอเปิดทำงานฉายแสงเลยนะครับอาจจะมีสเต็ปดาวบ้างนะครับก็เรื่องของเขานะครับก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข IC ตัวนี้เมื่อได้รับไฟแล้วขาสตาร์ทมีไฟนะครับทำงานทันทีส่ง PWM ออกมาที่ MOSFET แล้วเกิดอะไรขึ้นกระแสไฟตรงนี้นะครับจะวิ่งไหลลงกราวนะครับผ่านตัวต้านทาน 1.5 โอห์ม
MOSFET ไม่เสีย 1.5 โอห์มไม่ขาดไฟตรงนี้ไม่มีเกิดอะไรขึ้นครับ LED หลอดใดหลอดหนึ่งขาดนะไม่ใช่ช็อตถ้าช็อตยังทำงานนะถ้าช็อตเนี่ยยังทำงานนะครับหรืออาจจะช็อตก็ได้นะช็อตแล้วติด OC อ่ะก็เป็นได้แต่ในขณะเดียวกันผมจะวัดจากแรงดันสุดท้ายตรงเนี้ยถ้าแรงดันสุดท้ายตรงเนี้ยมีแรงดันลอยมาหรือไม่มีแรงดันเลยเนี่ยแสดงว่าตรงเนี้ยขาดนะครับนี่คือวงจรไดอะแกรมการไดหลอด LED แบบ Step Down นะครับมันจะไม่เหมือนกันกับวงจรได LED แบบ Boost Converter นะคนละแบบนะครับแต่ทำงานหลักการเดียวกันเหมือนกันตรงไหนนะครับ LED นะครับเมื่ออนุกรมกันจะต้องใช้แรงดันพังทลายในการพังทลายทุกตัวออกมาสูงมากนะครับแรงดันตรงนี้จึงสูงมากนะครับเมื่ออนุกรมกัน10ตัวแต่ละตัวมีแรงดันพังทลาย10โวลต์นะครับเนี่ยมันก็จะเป็นอนุพันธ์ของมันเป็นอนุกรมของมันนะครับตรงนี้นะประมาณนี้นะครับวงจรนี้เดี๋ยวเรามาวัดสัญญาณ PWM ที่ออกจากขา4เนี่ยนะครับมีไหมถ้ามีก็จบนะครับถ้ามีก็แสดงว่า IC ไดตัวนี้ไม่เสียเราจะได้ไปทำการเปลี่ยนหลอด LED นะครับนี่คือลักษณะการตรวจซ่อมตามลำดับนะครับเช็คไฟเช็คอะไรนะครับพลาสติกรั่วไหมเช็คผมเปิดไฟเข้ามาครับ3 2 1นะครับมีนะครับมี PWM พุ่งเห็นไหมครับ PWM พุ่งเลยจากนั้นพอทำงานไม่ได้ก็สเต็ปดาวน์ลงนะครับลด duty cycle ลดเฮิร์ตลงนะครับทำงานอยู่ที่100 เฮิร์ต100 เฮิร์ตต่อวินาทีนะครับ100 เฮิร์ตต่อวินาทีหรือ100 ครั้งอันเนี้ยคือ IC PWM ไม่เสียแล้วนะครับตอกย้ำเข้าไปอีกนะครับว่า CPU สามารถสั่งการได้นะครับใช้รีโมทนะครับรีโมทสั่งปิดเนี่ยรีโมทอยู่ตรงนี้นะผมสั่งปิด3 2 1PWM หยุดการทำงานแล้วนั่นหมายความว่า CPU เนี่ยสั่ง power off แล้วพอสั่ง power off เนี่ยนะครับไฟฟ้าจะไม่วิ่งเข้า IC drive LED นะครับพอไฟเลี้ยงไม่วิ่งเข้า LED เกิดอะไรขึ้นสัญญาณ PWM ก็หยุดการทำงานทันทีนะครับจากนั้นสั่งเปิดอีกครับ3 2 1เนี่ยครับสัญญาณมาแล้วนะครับแล้วก็ทำงานไม่ได้ก็สเต็ปดาวน์ลงนะครับกดปิดครับโอเคเรียบร้อยแบบไม่เรียบร้อยปิดครับนี่คือวิธีการไล่แบบเป็นลำดับขั้นตอนนะครับเครื่องนี้ LED นะครับ LED ขาดเดี๋ยวไปหา LED มาเปลี่ยนสุดท้ายก็ใช้งานได้เลยนะครับ CPU สามารถสั่งมาเปิดได้เนี่ย CPU ไม่เสียแล้วนะครับมีการประมวลผลเรียบร้อยนะทำไมบีบรีโมทแค่นี้รู้เลยว่า CPU ไม่เสียนะครับรู้ไหมว่ารีโมททีวีเนี่ยนะครับไม่ใช่การส่งคำสั่งแบบหยาบๆนะเนี่ยส่งเป็นคล็อกนะครับเวลาเขาส่งเป็นข้อมูลหรือ Data เลยพอ Data เสร็จปั๊บมันจะวิ่งเข้า CPU ประมวลผลเข้า RAM นะครับเข้า EC ทุกอย่างเข้า ROM เข้าอะไรนะครับประมวลผลเสร็จปั๊บยิงคำสั่งนี่คือสิ่งที่ตอกย้ำว่า CPU ทำงานได้ก็คือการกดรีโมทแล้วเครื่องสามารถปิดได้นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนหลอด LED ก็จบนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะหวังว่าทุกท่านน่าจะได้รับประโยชน์และความรู้เต็มๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม